ไม่ทันอ้าปากก็กินได้แหละนะเจ้าผีอะไรอ่ะเหลือจะพันสตีฟไม่กินผักแล้วนะถ้าไม่ใช่สตีฟสิผีไม่กินผักอันนี้อร่อยจังเนาะ